วันนี้เราจะพาไปเที่ยว12เกาะที่เฟติเยกันนะคะเสีย12เกาะ12거สวัสดีอ่ะwanna swim but ที่จินบรีเท่า we can't even lay down and So sad So sadเรามาทัวร์12เกาะแต่ว่าแบบว่าบางเกาะก็ขึ้นไม่ได้แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะจอดให้พักจุดละ45นาทีซึ่งเรามาเกาะที่3แล้วนะคะแล้วก็น้ำใสมากแบบสวยอ่ะน้ำลึก